ลาสมมติเราชอบใครเราแสดงออกไหมสมมติว่าโอเปนก็ไปบอกเขาเลยเฮ้ย ไม่หนีก็เลยได้ใช่ คำว่าหล่อ อันนี้รอหนึ่งนะ อันที่สอง ถ้าจะต้องจีบอีกคนหนึ่งคิดว่าวิธีไหนจะเป็นวิธีที่เวิร์ก ก็บอกเลยนะ ชอบเลยชอบคุยเลยใครก็ชอบอยู่ด้วย ใจมันไม่เธอได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Ambulance เพื่อนรถมาจะพาไปรัก น้องเอ๋เนี่ย เราใครพี่หนู เราไม่เคยเจอกันเลย ไม่เคยเจอ ไม่เคย แต่ว่าฉันรักพ่อเขา โอ้ย คื คือ อ เคย พี่ ทำ ตีเล่าสิ คือตี้เคยทำเบื้องหลังตอนนั้นเนี่ยเป็นเบื้องหลังอยู่แล้วเจอพี่ดูเป็นนักแสดงในกองแล้วพี่ดูน่ารักมาก เรื่องอะไร คื คะ แบบ เรื่องอะไรคะ วันเยียก็คือเป็นเรื่องที่ได้เจอเชอปางด้วย คือวันนี้เนี่ยทั้งสองคนมาขึ้นรถด้วยกันด้วยความที่ต้องมีเคมีด้วยกัน แต่ก่อนที่เชอปางจะขึ้นถามเอมก่อนดีกว่ารายการนี้มันเป็นรายการแบบความรักนะครับ ผม เอมแป๊บนึงเอมทำหน้ากลัวพี่มาก ไม่กลัว ไม่กลัวสบาย อยากรู้ว่าจริง ๆ เราเป็นคนมีสเปคยังไง คือเคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้วแหละแต่ว่า อยากฟังจากปากคือจริงๆเราเป็นคนชอบคนแบบไหน ชอบคนที่แบบยอมเป็นตัวของตัวเองอ่ะเหมือนเขารู้ตัวเองแล้วเป็นแบบคนที่แบบฟรีอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องความคิดเห็นของคนอื่นมากอะแนวแบบเท่ๆหน่อยแนวเก๋ เท่ๆหน่อย ใช่ แล้วเวลาสมมติเราชอบใครเราแสดงออกไหมหรือ ดูเชิงก่อน ะ ต้องดูเชิงก่อนแล้วต้องลองแบบเทสก่อนว่าเขาแบบเขาโอเคกับเราเปล่าเขารู้สึก โอเปนเปล่า โอเปนหรือเปล่าใช่เพราะเราก็ไม่อยากแบบ สมมติว่าโอเปน สมม เรา ติ จะทำยังไงบ้าง ก็ไปบอกเขาเลย เฮ้ย ไม่หนีก็เลยได้ใช่ บอกเลยว่าเราชอบ อ่ะสมมติพี่ตี้นะข้างหลัง อาร์ตี้ดูเชิงคือเชิง ไม่ ช ได้ อบ ดูเลยตอนเนี้ย สมมติว่าเอ้ยเขาดูสนใจ เขาดูสนใจแล้วก็แบบจะขอไปเดทเลย จริงเปล่า ใช่ เฮ้ยคือเป็นคนตรงนะ ขอ เฮ้ย ไป เป็นคนตรง อ๋อเพราะว่าอยู่ ใช่ จำเรื่องนะเอมเรียนต่างประเทศตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ผมเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กครับ อ่า ผมไปเรียนนอกสำหรับมหาลัย เอ็มคิดว่าเกี่ยวป่ะกับการที่เราแบบเรียนอินเตอร์แล้วก็ไปเรียนเมืองนอกมาเลยทำให้ เกี่ยวแน่นอน ๆ แบบเป็นการตรงๆไม่ต้องมีชั้นเชิงอะไรเยอะแยะใช่ไหม ตรงไปตรงมาครับ ไป ใช่ เลย ไม่เสียเวลา ใช่แต่ผมก็คิดมากนะตอนเลงเนี่ยตอนดูทรงเนี่ยผมจะแบบ ก็ตอนนั้นเลยอยู่ ก็เลงนานอยู่แต่ว่าพอรู้แล้วอะครับผมจะไป ไม่ชัดเจน ชัดเจน แล้วถ้าเป็นเพื่อนกันเคยแอบชอบเพื่อนไหม เคย จริง กูชอบนึงกูชอบเสียงน้องเปลี่ยนด้วยเคยอย่า ได้อยากรู้อันนี้นิดนึงว่าการที่เราแบบว่าเห็นคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่แบบว่าจริงๆแสดงความรักกันเยอะมาก การที่เขามี relationship แบบนี้ส่งผลกับทัศนคติความรักหรือความคาดหวังกับความรักของเราปะเวลาเราเห็นคุณพ่อคุณแม่น่ารัก พูดตามตรงว่าผมก็ตอนอยู่กับแฟนก็จะแบบอบอุ่นแหละ อืม ใช่ โรแมนติก ก็นิดนึง รักบอกรักกอดหรือว่าแบบแสดงความรักให้ express อืม เยอะอยู่ครับ ชัดเจน ซึ่งคุณเชอปางเท่าที่ฉันรู้จักเขามาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนิ่งๆเวลา ซึ้งๆเหรอ ซึนๆนิด เป็น นึ คน ง เก็บ ปางจะแบบ เป็นคนเก็บ ไม่ค่อย express มาก เดี๋ยวจะมาถามเรื่อง first impression กันดีกว่าเดี๋ยวเชิญเชอปางขึ้นมาเลยค่ะ คุณเชอปางดีต้อนรับคุณเชอปางนะคะ สวัสดีค่ะคุณนัตตี้ สวัสดีค่ะเป็นการเขาเรียกนัตตี้เป็นรวมตัวนะคะ อันนี้คือฝั่งนู้นรู้จักคุณพ่อ รู้จักค่ะ อั คุ น ณ นี้ พ่อ เป็น มา ฝั่งแบบลูกศิษย์นะคะ จริงๆเราเจอเชอปรางมาเราเคยยังไงไหนเล่ากับเชอปรางมาก่อน ไปแล้ ถู ว ก ฉันยังจำความรู้สึกได้เลยที่เชอปรางแบบเรียนฟิสิกส์มึงจำได้ไหม จำได้ ตอนปี 1เชอปรางแบบว่าใช้ชีวิตได้มีคุณค่ามากแล้ว ถูก ยังโดดยาง แต่วันนี้ยังอยู่มหาลัยอ่ะงานอยู่แหละ จะทำได้ดีมากอ่ะแต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวคุณมากับเป็นคู่ ถามนี่เลยดีกว่า first impression ต่อกันละกันจำโมเมนต์แรกที่เจอคนนี้แล้วรู้สึกยังไงได้ไหม จำได้ว่าเจอที่ห้องแคสติ้ง ใช่ห้องแคสติ้งเขาเป็นคนเดียวที่แบบผมเคยได้ยินชื่อเคยรู้จักหน้าก่อนมาแคสติ้งอ่ะผมเลยมีความเขินนิดนึงรู้จักมาก่อน จำไม่ได้ว่าเชอรู้ก่อนไหมว่าเป็นเอมเล่น แต่รู้ว่าสุดท้ายเหมือนไปเจอว่าเป็นลูกพี่หนู อ่า ก็แบบจะคุยสนิทกับพี่หนูก็แบบแล้วเหมือนเคยได้ยินพี่หนูพูดถึงอยู่แล้วว่าลูกพี่เนี่ยเรียนอยู่อเมริกาหรืออะไรสักอย่างตอนนั้น ใช่ ตอน ที่ นั้น กอง ที่กองแล้วแบบไม่เหมือนเชอมากเลยเรียนวิทย์เหมือนกันหรืออะไรสักอย่างแค่เนี้ยรู้แค่นี้
เขาเหมือนกันก้อยดีมกูจิ้นอะไรไม่รู้ นึงนะ กูจิ้นอะไรไม่รู้ คือโยนมาให้กูเขาเหมือนกันก้อยกูก็งงไปเลยค่ะ คือใช่แล้วสุดท้ายรู้ว่าก็เหมือนจำได้ว่าเรียนวิทยาศาสตร์เหมือนกัน แล้วก็แบบเฮ้ยเพื่อนเหมือนเจอเพื่อน ไม่ค่อยเจอนักแสดงคนไหนที่แบบเรียนสายวิทย์ตรงป่ะไม่ค่อยเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเหมือนเจอเพื่อนลองดูดิเราจะคุยกันรู้เรื่องมั้ยวะ แล้วเป็นไงคุยรู้เรื่องไหม รู้เรื่องเพราะว่าตรงไปตรงมาแบบชัดเจนอะไรเงี้ย เป็นคนตรงๆชัดเจน ใช่ เพราะเธอก็ดูเป็นคนตรงๆเนาะ ใช่ แล้วเมื่อกี้คุยกับเอ็มก็ดูเป็นคนแบบไม่ เออ ไม่ได้มีซับซ้อนอะก็คือคิดอะไรก็พูดแบบนั้นอะ คิดว่าเสน่ห์ เสน่ห์ที่สุดของอีกฝ่าย คืออะไรอ่ะ อันนี้เชื่อตอบได้ไงมาชาร์มมิ่งอ่ะ ยังไงช้ำยังไง ก็ดูสิ เอ้า เขาหล่อสะอาดอะไรนะเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบ เฮ้ยไม่ค่อย เฮ้ย ไม่ค่อยได้ยินชาวปากพูดแบบนี้นะ เป็นฟิล ดีอ๋อรอสะอาด หล่ออ๋อเชอไม่ค่อยชมคนอื่นใช่ไหม คือก็คืออยู่กับก้าวในกองอะไม่เคยชมก้าวเลยสักครั้งเดียวจิรายุเราอะเพื่อนเราคือไม่เคยโดนคำชมจากเชอปังเลย เชอไม่ค่อยชมใครด้วยน้อยมาก นี่เขาก็ชมว่าหล่อสะอาด ไม่อันนี้ก็ตามแฟนคลับเขาในอีกทีเลยนะเนี่ย หล่อสะอาด ในโซเชียล อ่ะเอมบ้างเห็นชาวปางรู้สึกยังไง น่ารักแล้วเป็นคนที่ใส่ใจทันทีคือรู้ว่าเขาแบบ pay attention to detail แล้วเขาดูแลทุกคนนะที่กองด้วยแหละเขามีเสน่ห์ คุณดูแลทุกคนเหรอคุณเชอ ผมน่าจะติดกับหน้าที่กับตันของผมมานี่แหละ อ๋อมันก็เลยเพราะว่าอยู่เป็นลีดเดอร์ตอนนั้นด้วยมันก็เลยเหมือน แล้ว เรา แบบคอยสังเกตทุกอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างเราก็เป็นคนที่แบบอยากถ้าช่วยอะไรได้ก็อยากช่วยก็ แต่จริงๆเราจะมาวัดความซิงค์กันนิดนึงเพราะจริงๆคุณรู้จักมา 8 เดือนแล้ว ฉันจะให้เล่นเกมแรก ไม่ยาก ชั้นแรก เกมอีโมจิวัดใจ จะมีหัวข้อกำหนดให้ทั้งคู่เลือกอีโมจิให้ตรงกัน เพื่อดูว่ามีการใช้ภาษารักเดียวกันหรือไม่ ทั้งคู่จะต้องตอบให้ตรงกัน 4 ข้อขึ้นไป ถึงจะถือว่ามิชชั่นสำเร็จ มาค่ะเกมแรกเป็นการดูว่าเฮ้ยคุณเป็นคนแบบพูดภาษาเดียวกันไหมอ่ะ ใช้คำว่าภาษาเดียวกัน ภาษาในการแสดงออกอะเหมือนกันไหมเพราะว่าคำหนึ่งเนี่ยมันแปลได้หลายแบบ ถูก พร้อมหรือไม่ห้ามเตรียมนะโว้ย ครับ ห้ามเตรียมนะคะ ไม่เตรียม เขาดูไม่น่าโกงนะ ดูอุ้ยจริงๆเขาดู เตรียมไง สองคนนี้ดูโตไปไม่โกงใช่นั่นคือข้อดีของสองคนนะ คำแรกนะคะคำแรก ค่ะ คำว่า เสียใจ เสียใจ ช้อยที่หนึ่ง หนึ่ง ช้อยที่สอง คล้ายกันมาก คล้ายกันมาก1 2 3ว้าวขอดู2เลยดิ มันต่างกันแค่แบ แบบ บหน้าปากอีกอันนึงมันเหมือน มันใช้แบบ มันเหมือนมียิ้ม เศร้าในใจ มัน อ่ะ เศร้าแบบแห่ๆค่ะเศร้าแห่ ใช่ เศร้า เศร้า ไม่ แห่ สุดต่อไปคำว่างอน งอน ร้อน เวลางอนเนี่ยจะใช้อีโมจิอะไรงอนแหละ อะไรทำไมยูถึงบอกว่าไอถนัดงอน ทำไมชาวบ้านขี้งอนเหรอ ที่งอน อุ้ยเดี๋ยวว่ากันช้อยที่หนึ่งเริ่ม ช้อ ค่ะ ยที่หนึ่ง อ๋อ ช้อยที่สอง 1 2 1 2 3 เฮ้ย อุ้ย เหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนคืออันนี้ อันนี้ ตา ใช่ ตาหวาน ฉันน่าจะคิดว่างอนอันเนี้ยเป็นอ้อนนะ อันนี้ก็อ้อน อันนี้ก็ออนได้ อ้อนได้แต่ว่า แต่ว่าสองคนนี้เขาแปลความว่าเป็นงอนทั้งคู่ไง อันต่อไปจุ๊บจุ๊บ อันแรกนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือจุ๊บ ต่อมาอันที่สองค่ะ อ่า จุ๊บเหมือนกัน อ่า ของเธอสองคนเป็น1หรือ2 1 2 3เฮ้ยหรือเธอจะพูดภาษารักภาษาเดียวกัน ทำไมมันเรื่องขนาดนั้นอ่ะ ไม่กล้าส่งกันที่สอง อันที่สองมันดู มันดูออกกันเลยเนาะอันนี้ มันเยอะใช่ใช่มันมีความแบบ ลิปสติกอ่ะมันดูไม่น่ารักอ่ะ น่ารักเหรอ จริงจริงจริง อ่ะ ต่อไป โกรธ หนึ่งนะคะ เบอร์ หนึ่ง 1กด2 1 2 3 อันนี้ไม่ยากกว่า สองเลย ง่ายมันง่าย เฮ้ยเขาเหมือนกัน อั นะ นนี้ฟรีกอ่ะ คนมันจะไม่เหมือนกันจริงเหรอ ใช่ มีเพราะว่าถ้าเจนซีหนักๆเขาจะแปลอีกแบบ แปลอีกแบบเลยเหรอ จริงๆอ่ะเอมก็ถือว่าเจนซีแบบซีเล เนี่ย ย เจน Y นี่เจนซี จริงๆเธอก็ซีแต่เป็นซีแบบใกล้ๆแบบ ต้น มีความ วาย เออ ปลายวาย ใช่ใช่ 96อ่ะ ส่วนเรา ฉันเจนสี่ฉันก็เจนสี่ไปต่อ โอเค ต่อไปคำว่ารัก อันที่หนึ่งค่ะ รักเลยเหรอ สำหรับเรานะหนึ่ง รัก หรือ เลยใช่ปะ หัวใจ 2 คือ เฮ้ยได้ทั้งคู่ 1 2 3เขาเป็นคนชัดเจนเข้าใจไหม ใจเท่ากับรัก เหมือนกันทุกข้อเลยอ่ะ จริงๆเหมือนกันทุกข้อนะ หรือเธอจะลองพูดภาษารักด้วยกัน จริงไปข้อ หน้าที่พี่เข้าใจไหมพี่เป็น โอเค ต่อไปคำว่าเขิน เขิน หนึ่งเขินเขินสอง อุ้ยได้ทั้ ลิ ง ง คู่นะ 1 2 3 ว้าว เอ้ยอันนี้เป็นข้อแรกที่ไม่เหมือนกันอยากรู้ว่าเพราะอะไร
ทำไมถึงนี่เขินนี้อะไรเป็นน้องลิง ต้องแอบไงเขินแล้วว่าไม่อยากอยู่อ่ะไม่อยากแบบ ไม่ มันจะไม่ มันบิด ยิ้ม หน้ามั มันจะไม่แบบ เขินไงเขินมันก็ยิ้มหนีอะ แบบแก้มแดงแบบ เออ นี่คือข้อแรกที่ไม่เหมือนกัน มาต่อ อันนี้ เจอแล้ว เจอ ต่ แล้ อ ว ไปคำว่าหล่อ ข้อ 1 อันนี้รอ1นะ อันที่ 2 เฮ้ย มันแล้วแต่นะว่าเราจะตอบอะไร เล่น ใช่ ทาย 1 2 3 ไม่ดมตัวเองเลยเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ดมตัวเองเหรอ เพื่อบาง เม อันไหนหลอกกว่า อันนี้หรืออันนี้หลอกกว่า เคยอยู่เชื่อ อันนี้ช้อยที่ 3 อันไหน อันนี้2กับ3อันไหนหลอกกว่า เชิ เร็ ญ ว เร็ว 1 2 3 3 ก็ได้ค่ะ3ก็ได้ค่ะ เธอนี่มันเก่งกาจพี่ภูมิใจในตัวเธอเธอปา หนูเปลี่ยนไปไหมพี่เธอโตกันมา ฉันให้เพราะเธออันนี้ ไม่หมดยังไม่หมดเอาหน่อยเอาหน่อย อีกสักอันเอาคำว่าแบบน่ารัก น่ารัก น่ารัก แม่อย่าบอกนะ อันนี้น่ารักนะคะ น่ารัก 1 อันที่สอง น่ารัก 2 และน่ารัก 3 นี่ โอ้ย น่ารัก3 1 2 3 1 2 3 เลือกตัวเองด้วยเหรอ เราตอนนี้เรา ฉัน เรา ชอบ มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น น่ารัก นี่แหละเคมีที่ถูกต้อง สิงอยู่นะ เซยซิง จริงๆมันยังไม่ได้ยากขนาดนั้น จริง ๆ แล้วมิชชั่นต่อไปอ่ะมันจะวัดความรู้จักกันจริงๆ ถูกต้อง เดี๋ยวนั้นมาเจอกันมิชชั่นที่ 2 ค่ะ let's go ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ เชิญค่ะเริ่ พร้อมไหมคำถามแรกคืออะไรคะคุณน้องเชอปาง คิดว่าผู้ชายกับผู้หญิงเป็นเพื่อนสนิทกัน ได้ไหมคะ บ๊ายบาย ต้องคิดป่ะข้อเนี้ย ไม่คิดเป็นได้ค่ะ ได้ เย เห็น อะ ด้วย มากเพื่อนเชอเป็นผู้ชาย เยอะมากจ้ะ ได้เพราะว่ามัน ได้ ก็ไม่ได้สุดท้ายมันก็มนุษย์ทั้งคู่ใช่ป่ะมันก็ ใช่มันแล้วแต่ คิด แล้ มาก วแต่ อะไร ใช่ เราขอยื่นคำถามเพิ่ม แล้วจากเพื่อนสนิทกลายเป็นคนสำคัญได้หรือไม่เชิญค่ะ ได้เหมือนได้ปะวะ ติดป่ะเคยป่ะ ไม่เคย เฮ้ยเอ็มทำได้ดีนะเอ็มทำได้ดีไปต่อ ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรดีต่อ ถามเฉยถามเฉย ได้ละมึงได้แหละ อ่ะ ได้ แล้ว ปะ เราถือว่าเป็นเพื่อนป่ะ ว่าเป็นเพื่อนไม่ถือเหรอเป็นเพื่อนร่วมงานเหรอ แล้วถ้าเกิดเป็นเราอ่ะได้ป่ะถ้าเกิดเป็นเราอ่ะได้ป่ะ ลูกพ่อหนูไม่ใช่ลูกพ่อหนูไม่ใช่เล่นอ่ะเขาไม่รู้ยังไงพอเปิดไม่รู้ยังไงแต่พอเข้าโหมดแล้วพี่เขาสู้มือว่ะ ว้าว ต่อ ว้าว เราเก่ง โอเค ก็ถ้าเป็นเอ็มก็เดี๋ยวคิดก็ได้ โอเคไปต่อไม่ได้เลย เจอปากสู้สิวะ มันจะอาจจะมีความรู้สึกแบบหลอกกันเนาะป่ะแบบ คือเหมื เขา อนพอ เขา เห็นว่า เขาเป็นเพื่อนเราหรือว่าเขาชอบเรา ใช่ กับผู้หญิงอาจจะมีสิ่งนี้ หรือมันจะเกิดขึ้นครั้งแรกแถว หืม แป๊บนึงมึงน่ากลัวค่ะที่ผ่านมาจากบ้านมึงน่ากลัวนิดนึงอ่ะไปข้อ 2 ดีกว่าไปข้อ 2 ข้อสอบ ถ้าแฟนงอนในเรื่ เรื่ อ อง งที่เขาผิด คิดว่าจะทำยังไงงอนในเรื่องที่เขาผิด คุย คุยเป็นคนที่อยากมีปัญหาอะไรอยากคุย ก่อน ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมันอารมณ์เยอะจริงๆอ่ะก็ต้องอาจจะให้เขาแบ ให้ บ เขาคามดาวก่อน เราต้องคุยแบบไม่ใส่อารมณ์ต้องคุยแบบ ใช่นี่เห็นด้วยค่ะ แบบมีสาระเราต้องเข้า ชอบ ใจ คุยเหรอ คุยอย่างเดียว โจทย์ปะเนี่ย อะไร โจทย์ไม่ใช่โจทย์ใช่ป่ะชอบคุยเป็นคนที่ไม่อยากแบบมันจะมี2 type ใช่ป่ะเป็นคนที่แบบมีปัญหาปุ๊บจะต้องใช้เวลาส่วนตัวต้องไปแบบเล็ก ให้ แบบ เขา ไอเดียเขา เรา แต่ แต่ ว่า เขาผิดไง ใช่แตอนเราเป็นอีกแบบหนึ่งไงคือแบบมีปัญหา อ๋อ จะอยากแบบทักให้มันแบบไม่ค้างอ่ะใช่ป่ะยิ้มทำไม ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในการโทรปะ ก็โทรนะโทรเลยอะ แล้ว ไร เดี๋ย ก็ ว ได้ คุยโทรไป ได้ได้ แล้วเป็นคนง้อไหมอ่ะทั้ง2 คนเป็นคนง้อคนกันไหม เป็นคนง้อคนไหมง้อปะ ก็มันจะเป็นคนที่มีแบบสาระไม่ได้แบบง้อแบบ ถ้าเกิดเราแบบรู้ว่าเขาผิดจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาผิดเรามีปัญหาอะไรจริงๆเราก็จะไม่ง้อแบบนั้นน่ะแต่ว่าก็จะไม่ใจร้ายกับเขาแหละง้อแหละ อย่างน้อยไปทำให้เขาอารมณ์ดีก่อนอะไปเช็คเขาจะถามว่าง้อไหมถ้าเขาเป็ดถ้าตามคำถามนี้ถ้าเขาผิดด้วยนะ
ไม่พอให้เขาสงบสติเราก็สงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยไปคุย แต่อาจจะคุยแบบไม่งอแบบไม่ได้แบบเข้าไปอ้อนไปง้ออะไรขนาดนั้นแต่ก็รอดูให้เขาอารมณ์ดีก่อนอะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาคุยอยู่ก็จะไปหาเขา สุดท้ายก็ไปหาเพราะต้องเคลียร์อยู่ดีเขางอนด้วยนะ อยากเชื่อมากแต่เชื่อไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยเราไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ ประโยคเอ็มยากจริง ยากจริง ลอง แล้วถ้าสมมติว่าไม่ใช่เรื่องทะเลาะคุยเรื่องทัศนคติกับแฟนไหมหมายถึงว่าคุยเรื่องลึกซึ้งดีฟทอล์กกับแฟนไหมอ่ะ ไม่ดี ไม่เหรอ คุย ชอบเลยชอบคุย ที่ว่าต้องคุยไม่งั้นอยู่กันไม่ได้อะ ใช่จริงๆแล้วชอบคุยไหนก็ชอบอยู่ด้วยไหนก็ชอบอยู่ด้วย เธอจะมั่นใจบ้างไหมเธอได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ อันนี้เอาไปเลย อ๋อจะไม่จับได้ไงอ่ะ ประโยคมันออกเบียร์ด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเอ็มทำได้ดีนะ พยายามอยู่พยายามแบบพยายามมันตั้งนานแล้วพยายามมา5 นาทีแล้ว ยอมรับว่าเอ็มเป็นสายตะล่อมได้ดีนะคือค่อยๆแบบตบเข้าเอ้ยใช้ได้อ่ะไปข้อถัดไป เป็นคนที่โทรไปเลย ใช่ลืม โอ้โห คือ บอกความประทับใจแรกที่เกิดขึ้นของกันและกันอุ้ยเหมือนคำตอบสัมภาษณ์ตะกี้เลย คืออิมเพสตั้งตอนที่อยู่คอยออกไปช่วยหยิบของอ่ะ อะไรอ่ะ แบบคอยช่วยยกของตลอดเวลาเลย กองเหรอ ที่กอง แล้วก็ชอบแบบไปช่วยเปิดประตูไปช่วยพี่ทีมงานยกนู่นยกนี่ อืมก็คล้ายๆกันนะ อยู่ที่กองอ่ะแล้วอยู่คอยช่วยทุกคนอยู่คอยคอนติเนียอ่ะอยู่ทำงานแทนพี่เขาเลย เชื่อจนเป็นปัญหาเลย ประทับใจก็หลายอย่างมากเลย ตอนนี้ก็ได้ ใช่ปะ ใช่เหรอ แน่นอนไม่เนียน ไปต่อสิแล้วพี่เอ็มอ่ะ คือคล้ายๆกันนะพูดตามตรงว่าคาแรคเตอร์คล้ายกันในการดูแลของยูอะไม่ใช่ยกของแต่ว่าการดูแลแบบเขาเช็คตลอดเพราะว่าเป็นแบบละครเรื่องแรกของผมเนาะเขาจะรู้ตอนแบบถึงจุดที่ยากแบบที่แบบเราเล่นไม่ได้หรือว่าแบบสมมติน้ำตาไม่มาหรือว่าเรากดดันตัวเองอะเขาจะดูออก อย่างทันทีเลยก่อนคนอื่นอะใช่ อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากว่าเป็นมนุษย์แบบโลจิกคิดคล้ายกันมากอะ ใช่กระบวนการคิดอะคือแบบ ใช่ มันก็เลยแบบพอจะเดาได้ว่าแบบ ใช่ รู้สึกแบบนี้แน่ ประมาณนี้แน่เลยกำลังคิดมากชัวร์ เอาแล้วทำยังไง ใช่ ถึงว่าเรา ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะรู้ว่าสุดท้าย ใช่ ก็ต้องผ่านไปได้ด้วยตัวเอง แต่ก็แค่มาแบบ เราใช่สปอร์ตในทางที่ถูกต้องด้วยคือแบบ มาแบบ ไม่ได้ฟอร์สไม่ได้อะไรใช่ อยู่นี่นะสู้ๆนะ รู้ว่าคิดอยู่แต่ว่าไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดอะไรมาก พูดตามตรงนะที่กองอ่ะหลายจังหวะเลยนะถ้าเกิดไม่มีอยู่คือแย่อยู่นะ จริงเหร จริ อง ใช่ อุ๊ยรู้สึกมีประโยชน์ขอบคุณค่ะ ไม่จริง นี่ ที่เขาเล่นเมียเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เนี่ยหลายอันอ่ะเราเปลี่ยนคำถามให้ได้ไหมเราอยากถามคำถามที่แทนเลยอยากคิวปิดกูไม่สนด้วยกูฉีกทุกกฎ คิวปิดโยนเลย ถ้าจะต้องจีบอีกคนหนึ่งเราต้องจีบอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าวิธีไหน จะเป็นวิธีที่เวิร์กในฐานะที่รู้จักกันมา8 เดือน ก็บอกเลยนะใช่ป่ะถ้าเกิดจีบอ่ะ จริงเหรอ ใช่ไอ้ว่าอยู่เป็นตรงไปตรงมาแล้วไม่อยากแบบ ใส่ใจเขามั้ง ถ้าเกิดไอเชื่อว่าแบบรู้สึกแล้วอ่ะมันจะไม่น่าอยากแบบเสียเวลาป่ะใช่ป่ะแบบเล่นเกมอ่ะ ก็ใช่มั้งแต่มันก็ถ้าจีบเขาบอกยากอะจีบอยู่ไงอะ ลองคิดว่า อยู่ต่อต้องคิดดูดิ ต่อไปเชิญต่อไปอย่าไปกลัว เราอยู่ไม่โอเคกับการแบบตรงไปตรงมาป่ะอยู่โอเคป่ะ โอเค งั้นจีบได้ป่ะจีบได้อันนี้ไม่ได้ติดขัดเลย จริงๆเอ็มพูดได้ดีมากนะ คือเซตอัพดีแต่ว่าพอพูดปุ๊บมันไปเลย ประโยคมันยากอะที่จะจับไม่ได้แต่ว่าเอ็มทำได้ดี แต่พี่อยากฟังเชิญลองพูดไปก่อนถ้า พูดไปก่อน ลองมองหน้าคนนี้สมมติเราคิดว่าอันนี้คือ as a character ว่าถ้าคนเนี้ย ถ้าจะจีบดูหัวจีบไงวะอยู่จีบไงนั่นปกติก็ไม่ค่อยจะจีบใครอะแต่ถ้าให้ลองจีบเอมเป็นคนแรกโอเควะล่ะรู้ด้วยเหรอ รู้ เฮ้ยไม่แย่เลยนี่นะ เฮ้ยแต่ทะลุนะ ค
เอาไงดีวะจะให้คะแนนความกล้าเพราะฉันรู้สึกว่าทั้งสองคนเขามีแก่นของเขาที่เขาจะแบบว่าไม่ใช่คนอักไม่ใช่คนไหลไม่ใช่คนพูดไปเรื่อยหรอ ไม่ใช่คน แต่ พูดไป เขา เรื่ จะ อย มีร่อง แต่เขาพูดได้อะ แต่ก็แล้วพอเขากล้าเล่นอ่ะมันเลยจริง มันมาไงมันมาไง เพราะว่าประโยคที่ส่งไปคือพูดไปเรื่อยหมดเลย แต่ว่าไอ้สองคนนี้พูดได้อ่ะคือเลิศเก่งมาก ปรบมือค่ะปรบมือ ถือว่าทำได้ดีค่ะ มีอันนึงเกือบเล่นได้แล้ว แต่เล่นไม่ทัน จริงๆมีประโยคนึงที่เชอปางต้องพูดให้พูดหนึ่งอันหนึ่ง ลองพูดซิลองพูดซิ พูดเรื่องความใส่ใจของเชอปาง จะใส่ใจบอกว่าถ้าเป็นแฟนจะใส่ใจกว่านี้อีกนะ สนุกว่ะโอเคพูดความรู้สึกหน่อยรู้สึกไงบ้างเพราะเชื่อว่าทั้งสองคนอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆอ่ะ ใช่ ไม่ค่อยพูดประโยคอะไรแบบนี้กันปะ ทั้งคู่เลยเชิญสิ สติไปแล้วอะตอนนี้ ใช่จริงเกิดมันคือปล่อยแล้วแหละ แต่ดูออกนะตอนเชิญทำคือแบบเซตอัพอะดี แต่ว่าเพราะว่าไอ้รู้จากยูคือแบบยูไม่มีทางพูดคำนี้ไม่มีทาง แต่ดีอ่ะงั้นเราไปมิชชั่นที่ 3 กันค่ะ Let's go ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกัน โดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วย ฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละ3ข้อ ใครจะเริ่มก่อน แต่ต้องมองตากันนะจ๊ะ เริ่มก่อนก็ได้ ได้เชิญค่ะข้อแรกมาเลยตรงตานะจ๊ะ ดี เห็นลงตาพี่เลยบอกก่อน ฉันชอบเธอเพราะว่าเธอเป็นคนที่ใจดีจริง โอ้ฉันชอบเธอเพราะใส่ใจอะ เมื่อกี้เธอหลบตานะเชอปางฉันเห็น ไม่โล โล ไม่ชินไง กล้องรีเพลย์ได้เลยค่ะ เชอปางแอบหลบตาค่ะ ฉันชอบเธอเพราะ ข้อ 2 ค่ะข้อ ๆอ่ะฉันชอบเธอเพราะว่าเธอเป็นคนที่ทุ่มเทสุดความพยายามจริง ฉันชอบเธอเพราะเราเป็นคนที่เล่นหลังๆตอนแรกไม่เล่นเลยหลังๆ หลังๆเล่นเรารู้สึกว่าสนุกดีน่ารัก เข้าถึงง่ายตอนแรกแบบเข้าไงวะคุยไงดีวะอะไร อ๋อ ข้อสุดท้ายมากค่ะ เชิญมองตากันค่ะ ๆ ฉันชอบเธอเพราะว่าเธอเป็นคนที่เทคแคร์ทุกคนและเห็นทุกคน เห็นทุกคน เห็นทุกคนในทุกจังหวะเห็นอารมณ์ทุกคน ฉันชอบเธอเพราะว่าเอมเป็นเอม ไว้ทำไมอันนี้ดูโรแมนติกไม่รู้อ่ะ เอาโรแมนติกค่ะ เฮ้ยการที่เราบอกว่าเราชอบคนคนหนึ่งเพราะเขาเป็นตัวเองนี่มันแบบมันลึกซึ้งนะเว้ย จริงเหรอคือแบบขนาดแบบไม่ต้องช่วยก็ได้ก็ยังจะสื่อช่วยหรือว่า แบบสนุกสนานก็สนุก ใช่ปะ ไม่รำคาญแต่หมายถึงว่าไม่ค่อยเจอไงไม่ค่อยเจอคนที่แบบวิลลิ่งที่จะช่วยอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แปลว่าเขาจริงใจจริงๆหมายถึงว่าเขาอยากช่วยจริงๆมันอาจจะแบบได้ความรู้สึก ต้นหนูวิเคราะห์ไปด้วยซ้ำว่าหรือปกติยูเคยเล่าว่าเคยแบบไปทำงานแบบอะไรนะโรงแรมหรือว่าไปฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหรือมันติดมาจากการที่แบบไปเป็นแบบ แบบ ทำงานบริเซอร์วิสมายหรือเปล่า ยูก็คิดลอจิกเกินไปเนี่ย ก็ไม่รู้ไงปกติไม่ก็เจอไง แต่จริงๆแสดงว่า เขาเป็นคนใส่ใจ เอ็มเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นแบบนี้อยู่แล้ว การแบบ ใช่ ช่วยเหลือคน ใช่ อ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่วันนี้มา เพราะว่าอะไรคะโปรโมทหน่อยค่ะเป็นชื่อเรื่องอะไรจ๊ะที่เล่นมาด้วยกัน ใช่ค่ะ ก็เป็นซีรีส์นะคะที่เล่นด้วยกันค่ะ ก็คือใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอค่ะ มันน่าดูยังไงเรื่องนี้ ยังไงบ้าง ก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิท2 คน ค่ะ ที่ก็สนิทกันมานานตั้งแต่มัธยมเลย ใช่ ด้วยซ้ำแล้วก็เพิ่งมาแบบอาจจะเจอเหตุการณ์ที่รู้ใจตัวเอง เพื่อนรักกลายเป็นรักเพื่อนหรือเปล่า แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง เจอหลายสถานการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งคู่ ใช่แล้วก็ความน่าสนุกมันคือมี 9 ตอนค่ะ แล้วแต่ละตอนคือแต่ละช่วงอายุแต่ละปี เลย 22 ถึง 31 ประมาณนั้น อะไรที่ท้าทายเพราะว่าจริงๆของเอมเป็นเรื่องแรก โห เล ด ย มากเลยนะ แบบ โหดมากนะ เจอทุกอย่างเลยจริงๆนะเรื่องนี้คือไทม์ไลน์ของมันเกินละครปกติเลย เราได้เจอแบบทุกสถานการณ์จริงๆ แล้วจริงๆมันเกินอายุเอมตัวจริงด้วยเนาะมันไป ก็เป็น22ไปจนถึงนู่นเนาะ สำเร็จเลยใช่แล้วมันมีสถานการณ์ที่แบบไม่เคยคิดเลยว่าแบบจะเจอก็เลยไม่เคยแบบเตรียมใจเลยว่าเราจะ react ยังไงเราจะยังไง เรื่องนี้เขาบอก เก่งมากนะ จริงเหรอ จริง ในชมสิเขาเก่ง เพราะว่าไม่กี่คิวก็แบบเหมือนคืออันนี้แบบไปแบบพอรู้ว่าเป็นคนใกล้ๆประเภทเดียวกันก็ไปนึกถึงตัวเองแบบเรื่องแรกไงซึ่งมันแบบหมดซักเกิลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คือแบบเฮ้ย ได้ ปรับตัวเร็วมากแล้วก็เรียนรู้ไวมากๆเลย เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่อยู่แบบจูบจริง
ให้เยอะที่สุดอ่ะ คือเรื่องนี้ โอ้ my god คิวแรก ตั้งแต่คิวแรก คิวแรก จริงเหรอ ไอเบรกเลยเหรอ ไอเบรกกูไม่ต้องไอเบรกไม่ต้องเวิร์กช็อปอะไรกันเลย คิวแรกคือแบบ คิวแรกจัดเลย ไม่มีการเวิร์กช็อปอะไรเลยนะ ใช่ แบบเคมีไม่มีอะไรเลย แคสแล้วก็ลุ ลุ ย ย แสดงว่าเขาเห็นว่าเคมีได้อยู่แล้ว จริง แต่ว่าตัวละครเชอตรงข้ามกับเชอเยอะอยู่นะ หรออ่ะคาแรคเตอร์เรื่องนี้เป็นไง เอ็กโทรเวิร์ดเลย นับ ค่ะ ดาว ไม่งั้นหนูไม่กล้าเล่นอะไรแบบตะกี้หรอกนะคะ เอ้ยหนูว่าไม่เกี่ยว มันปลดล็อกบางอย่างในตัวเธอทำให้เธอแบบฟรีขึ้นเลยแหละ จริงๆมันก็ฟรีขึ้นมานานแล้วแหละเพราะเหมือนกับเรียนการแสดงเราก็แบบแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวละครก็ค่อนข้างเป็น extrovert ค่ะ พูดเยอะมากเป็นตัว energy ไม่โลจิกไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยเป็นตัวสร้างเรื่องด้วยชื่อนับดาว อยากเห็น อาจจะได้หนึ่งมุมมอง พารันครับ พลัน พารันนับดาว จะเป็นอีกแนว เริ่มวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงคะบอกสิ 9 มิถุนาค่ะ ตอนแรกนะคะ ทุกวันจันทร์ จันทร์อังคาร กี่โมงคะ2 ทุ่มครึ่ง สอ ค่ะ งทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่ง ใส่ข้อมูล ช่องวัน31แล้วก็มี วั ดู นดี แบบอันคัท แพ้ฝากทั้งคู่ด้วยน่ารักมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะฝากซีรีส์ด้วยนะคะ ฝากซีรีส์ด้วย ชื่อเรื่องพูดชื่อเรื่องอีกทีสิ Nine Years of You ครับ โอเค Nine Years แต่ละ of ปี You ที่มีเธอ โอเค ฝากทั้งคู่ด้วยนะคะน่ารักมาก ครับ ๆ แล้วก็จะปลาไปด้วยคำถามสุดท้ายของแบบปิดจบรายการนั่นก็คือพี่ตี้บอกสิ เดี๋ยวพี่จะโยนให้ว่า My Ambulance ขึ้นรถมาจะพาไปจุดๆๆให้สองคนพูดพร้อมกันว่าหลังจากลงรถคันเนี้ยถ้ามีโอกาสให้ไปด้วยกันหนึ่งที่จะไปไหน My Ambulance ขึ้นรถมาจะพาไป ดูหนัง อะไรวะ ไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนัง ดูหนัง โอ้พี่น้องไปดูหนังค่ะ เออ โอเคฝากทั้งคู่ด้วยนะคะ thank you ค่ะเอ็นจะมานะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เจ แล้ว อ ก็ กันเทปหน้านะจ๊ะ อยากรู้ว่าใครจะมาหรืออยากให้ใครมาแอมบู พิมพ์มาเลย คอมเมนต์มา see you บุ้ย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ